อย่างละสี่ดอก A ให้ครบ4ให้ครบ4 ดอกมี4 ใบอ่ะเอาไปเลยอาทิตย์ต้องมีอุปกรณ์ประกอบอย่างสมมุติว่าเรามีถืออยู่ในมืออย่างนี้แล้วเดี๋ยวมึงต้องอธิบายอาร์ตอีกรอบเว้ยเพราะอาร์ตไม่ฟังมึงถ่ายวิดีโอเลยแล้วมึงไปดูเองมึงขี้เกียจฟังหลายรอบมึงถ่ายวิดีโอสมมติตัวไพ่มามี4 ใบอย่างนี้มึงฟังดิมึงเก็บก่อนดิที่อาจารย์สอนอาจารย์โกรธมึงตัวเองก็ถามสุ่มออกมาถามได้แค่3ตัวเลขที่ตัวเองมีใครถามเขาไม่มีแค่3ตัวเลขถามมึงจะชี้ใครก็ได้ตาเรามึงถึงเทิร์นถามใครก็ได้เมื่อถึงเทิร์นตัวเองกูอยากถามเมย์ทีละคนกูสอนอาร์ตเฮียยุ่งเสียงมันตีกันเดี๋ยวแฟนกูไม่เข้าใจแฟนกูต้องใช้สมาธิถามสมมติตัวเองมี10 6 3ใช่ไหมตัวเองจะถาม9ตัวเองจะถาม8ตัวเองจะถาม7ไม่ได้ตัวเองต้องถามตามที่เรามี10 6 3เป้าหมายของเราคือหายครบ4 ใบแล้วมี2 ใบแล้วทั้งกองเนี่ยไพ่เนี่ยเบอร์เดียวกันเนี่ยมันจะมี4 ใบต้องปะมี3 4 ใบ4 4 ใบ5 4 ใบเรามี2 ใบแล้วเป้าหมายของเราคือหาได้4 ใบโดยการที่ว่าถามใครก็ได้ในวงสมมุติถามไม่พลมี3ไหมถ้าเกิดพลบอกว่ามี3แต่ก็ต้องถามต่อว่าพลมีดอกอะไรเรามี2 ดอกแล้วเรามีดอกจิกเรามีโพดำต้องถามสีแดงข้าวหลามตัดพลมีข้าวหลามตัดไหมถ้าเกิดพลบอกไม่มีข้าวหลามตัดเรายังไม่ได้ไพ่ของไอ้พลแต่เราจะรู้แล้วว่าไอ้พลมี3อยู่เราเหมือนจะต้องทายใจว่าเขามีข้าวหลามใช่ถ้า3อะไร3ข้าวหลามตัดหรือ3หัวใจถ้าเกิดเขามีแล้วถ้าเกิดเขาไม่มีถ้ามีก็จบพลมี3ไหมไม่มีจบหมดสิทธิ์เราแล้วแต่ห้ามโกหกใช่ปะห้ามโกหกแต่มีโกหกแล้วแต่เมื่อเราแล้วถ้ามีถามต่อได้ปะถ้าสมมติเราจะคนได้แต่เมื่อเราถามไปแล้วว่าคนมี3ไหมได้3 เมมาคนทุกคนในวงก็จะรู้หมดว่าเรามี3จนกว่าจะผิดเราถ่ายเลขอื่นไม่ได้เป้าหมายคือหาให้ครบ4 ใบเมย์ก็สมมติเมย์เหลือ3 ใบหา3หัวใจให้ได้รู้ว่ามี2 ใบคนมีใบนึงก็เราดอกให้ถูกเมย์ก็ได้ไม่ต้องหาหรอกหา3ข้าวหลามตัดให้ได้โคตรแล้วก็เหมือนแล้วอีแก่กินแล้วก็วางไปก็จบมันจวดมาจากแล้วก็มาหาที่ต้องใช้ถามนะแพ้แน่แพ้มันจะมันลงที่จบไม่ได้ใช่ให้ครบ4 ใบถามใครก็ได้มีโอกาสถามได้แค่ครั้งเดียวถ้าเกิดถามผิดจบเลยถ้าเกิดถามต้องถามก่อนว่ามีเลข3ไหมถ้าเกิดมีเลข3ถึงจะถามต่อได้ถ้าเกิดเขาบอกไม่มี3ห้ามถามต่อเลยก็วนใหม่ถ้าเกิดถามถูกไปเรื่อยๆก็จนกว่าจะผิดถามจนกว่าจะผิดถามจนกว่าจะผิดถ้าผิดก็จบตาแค่นั้นเองมี3ไหมถามจนกว่าจะเจอใครที่ไม่มีไม่วนถือว่า3หัวใจถามดิมี3ไหมมี3หัวใจหรือเปล่ามีถูกถามใหม่ได้ถามใครก็ได้มี6ไหมไม่จำเป็นต้องคนเดิมไม่จำเป็นคือจะถามพอถึงตาหนิก็ถามใครกันในวงแต่ต้องถามให้จบเลขก่อนต้องจบไม่จบคือมี3ไม่ถามจนผิดอ่ะไม่จบก็ได้นะมี3แต่มึงไม่ถามว่า3หัวใจก็ได้เหรอก็ใช่ก็ต้องถามดิว่ามี3 ดอกไหนถ้าถามมึงถามก็ถามระบุดอกเลยถ้ามึงจะเอาอ่ะถามระบุดอกเลยเหรอมี3 ดอกจริงไหมไม่มีจบแล้วเมื่อกี้มึงบอกกูว่า3ก่อนแล้วค่อยทายดอกก็แล้วแต่มึงไงทีมึงไงไอ้สัสถามว่าจบถามยังไงก็ได้แล้วแต่เราถามระบุดอกไปเลยถามระบุดอก